ยิ่งจริงเรายิ่งพูดไม่ได้แต่ว่ามันต้องเตือนแล้วเพราะว่าภาพที่ไปเห็นน่ะคือมันมีแต่น้ำไปชอบพูดคำว่าน้ำสีชาเย็นจังหวัดไหนที่ไม่ค่อยมีคนไหว้เกิดเหตุปุ๊บจะไม่มีอะไรกันเราไม่พูดถึงอนาคตข้างหน้าเราพูดถึงภายในเดือนนี้กับเดือนหน้าก่อนก็คือยังไงก็ต้องยกของขึ้นที่สูงกรุงเทพหนองจอกนนทบุรีอยุธยาเนี่ยมาแน่นอนเตรียมตัวแถบพัทยาแถบชลบุรีน้ำจะขึ้นไหมขึ้นที่จะเดินทางไปญี่ปุ่นโดยเฉพาะในช่วงเดือนตุลาเนี้ยดาวน์โหลดแอปที่เป็น Earthquake ของญี่ปุ่นนะเตือนภัยเลยเพื่อความปลอดภัยจะมีเชื้อโรคที่หลุดออกมาอีกรอบหนึ่งซึ่งเป็นพวกเดียวกับโควิดแต่ว่ามันจะคล้ายๆกับแมลงหวีแมลงวันมันไปตามอากาศเราอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องหายใจเข้าแต่มันแค่เกาะผิวหนังเราแล้วเข้าเลยตอนนี้เราเจอภัยพิบัติจากเทพเพราะว่าเราไปไหว้แต่ลูกน้องท่านเราไม่ได้ไหว้ตัวท่านเปิดจองกำไรนาคาเหนือดวงรุ่นแรกคุ้มคำชะโนดกำไรที่จานอัครคาถาแห่งพญานาคที่หลวงปู่ศิลาสิริจันโทเขียนมอบให้จองวันนี้ 1,000 วงแรกมอบฟรีเหรียญนาคาเหนือดวงเหนือผงพุทธคุณสนใจติดต่อได้ที่เพจคุ้มคำชะโนดหรือ Line @k469 สวัสดีครับตามหน่อยนาคราชวันนี้นะครับกลับมาที่องค์ดำฉันสิริจันทราที่บ้านผมแล้วก็ได้รับเกียรติจากหมอปลายค่ะพลายกระซิบอยู่หรือเปล่าตอนนี้ยังพลายกระซิบอยู่ค่ะหมอปลายพลายกระซิบนะครับวันนี้เราโคจรกลับมาพบกันในเรื่องราวของเขาเรียกว่าบางอย่างมันถูกลิขิตไว้บางอย่างก็โลกก็ให้เรารับรู้และสื่อสารบางอย่างรู้ก็บอกไม่ได้ใช่ค่ะเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วครับจริงยิ่งแต่ก่อนไปไม่ชอบคำว่าอะไรนะความจริงเป็นสิ่งเขาพูดว่าความจริงเป็นสิ่งไม่ตายเนาะแต่ตอนนี้มันกลายเป็นความจริงเป็นสิ่งที่ตายไปก็เลยแบบเริ่มเข้าใจคำนี้หนักขึ้นเพราะว่ายิ่งจริงเรายิ่งพูดไม่ได้ยิ่งจริงเรายิ่งต้องเก็บเอาไว้หรือเราต้องแบบพยายามเอาให้คำที่เรารู้ว่ามันจริงอ่ะให้มันซอฟที่สุดเพราะไม่งั้นเนี่ยเหมือนแบบหลายๆคนเขาก็รับไม่ได้ความจริงบางอย่างมันเป็นความลับของบางคนมันเปลี่ยนชีวิตของคนคนนั้นไปแล้วก็เปลี่ยนสิ่งแวดล้อมของคนนั้นไปอย่างสิ้นเชิงถูกต้องซึ่งการที่เรารู้เนี่ยมันเหมือนเราไปรู้ความลับทั้งที่เราไม่รู้จักเขาคือมันเหมือนกับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็อยากให้เตือนเขาแต่ว่ามันไม่มีใครที่จะเตือนเขาได้เราก็เป็นคนหนึ่งที่เหมือนว่าจะเสี่ยงไหมมุมนี้อาจจะเรียกได้ว่าเป็นสัมผัสทิพย์หรือทิพยสัมผัสที่เราได้มาใช่ไหมครับใช่ซึ่งมันก็ไม่ได้เกิดกับทุกคนไปจำได้ตั้งแต่ม.2 ท่านเริ่มมาปุ๊บชีวิตไปเริ่มเปลี่ยนเริ่มได้ยินเสียงพอได้ยินเสียงเนี่ยคือองค์ที่มาตอนแรกไปขนลุกเลยองค์ที่มาตอนแรกก็คือเป็นเสียงผู้ชายเป็นเสียงผู้ชายพูดไปก็ดื้อชนิดที่แบบว่าแอบหนีเรียนเนาะแล้วก็ไปนั่งอยู่ข้างหลังโรงเรียนแล้วก็ไอ้เหล้าที่มันเป็นเป๊กๆอ่ะก็ใส่แบบลำยองนะเป๊กๆแล้วก็อยู่กับเพื่อนผู้ชายหมดเลยเป็นผู้หญิงคนเดียวแล้วก็เอาเกลือใส่แล้วก็บีบทุกคนก็ป๊อกอย่างเงี้ยแล้วก็กินกันเสียงผู้ชายบอกว่าอย่าพูดชัดพูดดังพูดหลายรอบอยู่ในหูเนี่ยโอ้ขนลุกนึกภาพมันก้องอยู่อย่างเงี้ยแต่มันไม่มีใครพูดเราก็มันไม่มีอ่ะมันอาจจะเป็นจิตใต้สำนึกวันนั้นแล้ววันนี้เราคิดว่าเสียงนั้นคือเสียงอะไรครับพระศิวะค่ะพระศิวะเลยใช่ค่ะเสียงเนี้ยจะมาเรื่อยๆหลังจากนั้นองค์ลงครั้งแรกตอนม.5 นี่แหละก็คือเข้าพรรษาไปวัดตรงนี้แหละแล้วก็กลับมาแล้วก็หายใจไม่ออกรู้สึกถูกเหยียบแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองไม่เป็นตัวเองแต่เห็นร่างตัวเองเห็นป้ากับแม่กำลังเขย่าลูกเป็นอะไรแต่เห็นร่างตัวเองไปยืนอยู่ข้างๆแล้วก็ร่างก็พูดอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ร้องห่มร้องไห้อะไรสักอย่างนึงแต่ว่าในตาหนูอีกมุมนึงอ่ะก็คือเห็นผู้ชายมีงูลอยมาแล้วก็ผู้หญิงขี่เสือก็ลอยมาแล้วเขาก็เข้ามาตรงมือจุดไอ้ที่เขาบอกว่าชาข้างซ้ายอ่ะถ้าผีเข้าอ่ะจะชาที่เท้าก่อนผมชาบ่อยมากเลยถ่ายรายการนี้ชาทุกเทปเลยมันไม่ได้ชาแบบมือชานะคะมันชาแบบมันชาไล่เข้ามานะมันจะไล่ขึ้นมาใช่ถ้าองค์ลงอ่ะจะชาแบบปุ๊บขึ้นทั้งตัวแล้วเสร็จแล้วจะกลายเป็นคนตัวชาหลังจากนั้น
หนูก็ไม่เข้าใจว่าท่านเป็นเทพปัดออกเพราะรู้สึกว่าเป็นเหมือนชายสาลีของท่านหนูเอามือปัดออกก็เข้ามาอีกอะไรอย่างเงี้ยท่านก็ถามว่ารังเกียจฉันเหรอคำนั้นคือคำที่ติดใจใบมากเลยเป็นเสียงเดียวกันกับที่เราเคยได้ยินเป็นเสียงผู้หญิงเป็นเสียงผู้หญิงด้วยเป็นเสียงผู้หญิงที่ขี่เสือครับตอนนั้นก็รู้แค่นี้ผู้ชายมีงูผู้หญิงขี่เสือก็ยังไม่รู้จักพอแต่ลักษณ์ชัดเจนมากชัดมากใช่แล้วก็ออกมาปุ๊บก็เลยแบบแม่ก็บอกว่าเนี่ยพระศิวะจำได้ไหมที่ลูกมีก้อนพระแม่อุมาแม่เคยไปขอมานี่คือคุณแม่ลืมเราไปขอลืมว่าไปขอแล้วก็ลืมว่าไปขอหนูจากข้างหน้าวัดแขกก็คือขอเทพทุกองค์ไม่ได้ขอแค่องค์ใดองค์หนึ่งพอถึงเวลามาก็เลยมาเยอะเสียงเป็นยังไงครับเสียงแบบเสียงท่านออกเป็นประมาณคนอายุประมาณ40กว่าเกือบ50แต่นุ่มแต่บางทีดุก็คือแบบเสียงท่านเหมือนมันก้องกังวานไม่ได้แบบว่าเหมือนเราพูดเสียงดังใบอธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะเวลานั้นเป็นเซอร์ราวเป็นมวลพลังเป็นมวลพลังที่เหมือนมันตูมเข้ามาคำว่าอย่าอะไรแบบเนี้ยไม่ใช่คำว่าอย่าไม่ใช่แบบนั้นนะมันแบบอย่าแล้วก็ยังทำพอทำเสร็จตื่นขึ้นมาไม่เชื่อไหมว่ามันมีก้อนตรงเนี้ยปูดขึ้นมาที่หายปลาก้อนเหมือนเท่าไอ้มะนาว2 ก้อนไปหาหมอบอกว่ามันเป็นก้อนเนื้อแล้วมันโตมาก่อนหน้านี้แล้วทำไมถึงไม่รู้ก็ตกใจสิครับเพราะมันไม่เคยโตมันไม่เคยมีก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่แบบว่าต้องเอาใบสีไปขอขมาเริ่มเชื่อเริ่มฟังแต่ก็ไม่เชื่ออยู่ดีคือพระศิวะเนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องของคอเขาบอกเขาพระสอดำคอดำก็คือพิษของพญาวสุกรีเข้าไปในเหตุการณ์โกยเสียนสมุทรเนี่ยแหละขึ้นแต่คอหนูหมดเลย3 ก้อนเหมือนเส้นนี้นะเหมือนเส้นจินตภาคท่านแล้วเนี่ย1 ก้อน2 ก้อนแล้วข้างนี้ก้อนหนูจำได้เลยแล้วก็หมอเขาผ่าออกไปก้อนหนึ่งผ่าออกด้วยผ่าออกไปก้อนหนึ่งก้อนเนื้อจริงๆก็เป็นก้อนเบลออย่างนี้เลยค่ะอยู่กับเรามานานแล้วไม่สังเกตไม่มีค่ะมันไม่มีเลยมันโตขึ้นภายใน1 คืนใช่มันโตขึ้นภายใน1 คืนหมอก็ให้กินยาลดอะไรต่ออะไรมันก็ไม่ลดก็ต้องผ่าพอผ่าออกปุ๊บก็อีก2 ก้อนก็ไม่หายถ้าเคสนี้ก็เหมือนกับว่าท่านก็เหมือนกับสถิตอยู่ในกายสังขารเราหนูว่าท่านลงโทษใช่ค่ะที่เขาเรียกว่าเทพลงโทษนี่แหละเป็นจุดเปลี่ยนนะเป็น turning point ของเราไหมที่เราเริ่มแบบเชื่อเป็นรอบที่คุณแม่ตอนนั้นหนูอยู่ม.2 เนาะคุณแม่ก็เลยพาไปหาหมอดูแล้วหมอดูเขาก็บอกว่าให้เอาใบสีปักชามไปไหว้พระศิวะที่วัดแขกก็ไปเสร็จไม่ถึง2 อาทิตย์ไอ้ก้อนที่มันปูดอยู่มันหายเกลี้ยงเลยจนหมอบอกว่าอ้าวทำไมมันหายก็ไม่ต้องกินยาแล้วสิจบไม่ต้องผ่าด้วยไม่ต้องผ่าทั้งที่ไอ้เนื้อก้อนนะเขาก็กลัวว่าจะเป็นวัณโรคหรือเป็นอะไรเพราะว่ามันโตเร็วมากก็โอเคจบไปเรื่องนั้นก็พยายามลืมเนาะไม่สนใจที่บ้านก็ไม่ได้ไหว้เรื่องพวกนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอโตขึ้นท่านก็มีเสียงอีกมันก็มีเสียงมาตลอดเนาะไปหนีมันมาเยอะเนาะไปหนีมาเยอะแล้วก็พอยิ่งหนีเนี่ยมันเหมือนมันยิ่งถูกสั่งให้รู้เพื่อให้เรารู้ตัวว่าหนีไม่ได้แล้วนะมันต้องต่อไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้ค่ะพอเริ่มไม่หนีปุ๊บเนี่ยท่านก็ทำให้พลังงานตรงนี้มันสเตเบิลมากขึ้นในช่วงที่หนีชีวิตเป็นยังไงพินาศเลยจริงเหรอขอใช้คำว่าพินาศจริงๆช่วงที่ไม่รับคืออันนี้เหมือนกับความสามารถพิเศษที่เหมือนกับฟ้าประทานให้เราจะใช้อะไรก็แล้วแต่ว่าเราไม่รับเราหนีตลอดเป็นยังไงปางตายขนาดไหนก็ไปย้อนกลับไปตรงถึงที่ใบได้เรียนป.โทแล้วเสียงผู้ชายหนักขึ้นเรื่อยๆเริ่มเห็นเยอะขึ้นท่านก็เริ่มมาสอนเยอะขึ้นคือตอนประมาณตี 2 ตี 3เนี่ยก็เหมือนจะมีคนมาปลุกไฟในห้องเนี่ยเปิดเองอันนี้เป็นความจริงที่พูดไม่ได้เหมือนกันไฟในห้องเนี่ยเปิดเองก็ต้องตื่นขึ้นมาแล้วก็นั่นแหละผู้ชายที่มีงูผมยาวเอาสมุดปากกาเราเห็นเป็นภาพเห็นเลยในห้องเลยนี้เลยใช่เป็นเลยแล้วก็งูขยับได้คือจำภาพว่างูขยับได้อันนี้คือสิ่งที่ไม่กล้าพูดเนาะแล้วก็ท่านก็สอนนู่นนี่นั่นให้ทำอะไรให้เอาเทียนมาให้ฝึกนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเชื่อแต่ก็ไม่เชื่อโอ้นี่พระศิวะมาสอนเลยนะใช่แต่ก็ไม่เชื่อเพราะไม่มีความรู้สึกว่าเราไปไหว้ท่านเราเห็นรูปปั้นท่านประวัติท่านคือใครแค่ว่าผู้ชายคนเนี้ยไม่ผีก็อะไรสักอย่างนี่แหละวะใช่ตอนนั้นเป็นแบบนั้นจริงๆณป.โทแล้วนะแล้วก็จนวันหนึ่งท่านบอกว่ายอมเป็นร่างให้
แล้วชีวิตจะดีขึ้น สิ่งแรกที่ผุดขึ้นมาก็คือถ้าหนูเป็นร่างให้ท่านชุดช่วงนั้นพี่ปั๊มมี่ฮิตมากไงชุดแบบกระโปรงยาวๆอ่ะแล้วก็แบบใส่ชุดแบบออกแนวฮิปซีแต่ว่าด้วยความคิดอ่ะเนาะเราก็เฮ้ยเราต้องมาใส่กระโปรงยาวเหรอผมเราต้องยาวแล้วก็ต้องหัวอะไรอย่างนี้ต้องแบบแต่งหน้าแต่งตาไม่ค่ะคาแรคเตอร์ไม่ค่ะหนูไม่ทำค่ะปฏิเสธเลยไม่โอเคครั้งที่1ก็ยังพอทนครั้งที่2โดนอีกก็มาคำเดิมทีนี้หนูก็รู้สึกว่ามันชีวิตมันเริ่มไม่แฮปปี้มันเริ่มมีอะไรเปลี่ยนแปลงรู้สึกปัญหาในชีวิตมันเยอะก็เลยคิดว่าต้องเป็นท่านนี่แหละที่ทำให้ชีวิตหนูมีปัญหาก็เลยบอกว่างั้นเอาอย่างนี้ได้ไหมถ้าจะให้หนูทำหนูไปเรียนต่างประเทศก่อนมีการดีลเกิดขึ้นนะครับก็หนูก็พูดแล้วก็ไปต่างประเทศเพราะคิดแค่ว่าเทพไม่น่าจะขึ้นเครื่องบินไปได้เนาะข้ามเขตคิดว่าข้ามเขตไม่ได้ก็ไปอเมริกาเลยจ้ะนี่ไปอยู่อเมริกาค่ะเจอผีที่นั่นเจอผีที่นั่นค่ะผีฝรั่งพูดไทยรู้เรื่องไหมไม่รู้เรื่องต้องพูดภาษาอังกฤษกับเขาพูดภาษาอังกฤษแล้วช่วงนั้นก็คือไปเรียนภาษาด้วยก็เหมือนได้ฝึกภาษากับผีไป คือไปนอนหอไปเลือกนอนหอที่ไม่ใช่หออินเตอร์ไปนอนหอที่เป็นของพวกนักศึกษาที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้ยินภาษาอังกฤษบ่อยแต่ทีนี้เนี่ยรูมเมทไปอ่ะเขายังไม่มาแล้วก็เหลือไปอยู่คนเดียวแล้วห้องไปอ่ะก็ใกล้กับห้องน้ำซึ่งก็เป็นหอรวมทั้งหญิงทั้งชายมันก็อยู่ชั้นเดียวกันหมดมันจะมีเสียงอะเนี่ยวันนั้นอ่ะวันแรกก็ไว้จำได้เลยอ่ะมันแบบฮัลโหลแบบเสียงเด็กอ่ะแต่แบบฮัลโหลแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็น่าจะง่วงก็ยังหลับหูหลับตาอยู่สักพักนึงอารมณ์เหมือนมีแบบอะไรมาเขี่ยๆเงี้ยอันนี้คือนั่งอยู่นะเขี่ยๆอย่างเงี้ยแล้วก็ไปรู้ไหมว่าเขาต้องการอะไรเขาบอกเลยเขาอยากได้เพื่อนเขาก็พูดอะไรออกมายิบหลังจากนั้นก็เลยเริ่มเอาแอปเปิลมาให้ทุกวันโนอาเอาแอปเปิลมาแอบให้เขาในห้องน้ำทุกวันแล้วก็ลูกอมนี่เหมือนเดนโน อะไรเงี้ยเป็นเพื่อนกันช่วงนี้เชื่อแล้วรู้จักแล้วโหเชื่อจนศรัทธาแล้วแต่ว่าเหมือนกับว่าเราเปลี่ยนสายเปลี่ยนสำนักไม่เปลี่ยนบรมครูป่ะคือคนอ่ะจะรู้แค่ว่าหนูอ่ะท่านยมแต่จริงๆหนูเรียกท่านพ่อก็คือพระศิวะเลยท่านพ่อกับท่านแม่ของหนูคือพระศิวะกับพระแม่ศักดิ์เป็นองค์ปฐมเพราะว่าแหมท่านเหมือนดูแลเรามาตลอดค่ะมันตบให้เข้าที่ถูกต้องอ่ะแล้วก็เกย์ใช่ไหมนี่แหละเอาคนที่ไม่ปณีประนอมมาก็คือท่านยมมีเรื่องของการทำนายเกิดขึ้นแต่ที่ถูกให้ความสนใจเป็นกระแสก็คือหมอปลายทำนายก่อนน้ำท่วมนี่นานแค่ไหนครับมันก็ท่วมมาแล้วล็อตหนึ่งเนาะค่ะแล้วก็แต่มันก็ดูเหมือนจะสงบลงใช่ไหมมันดูสงบลงดูไม่รุนแรงใช่ค่ะแล้วก็อีกวันหนึ่งเนาะพายุเขาก็ประกาศให้ระวังเรื่องพายุเลยอะไรแบบนี้ค่ะซึ่งณเวลานั้นจริงๆก็ปายพยายามไม่ไลฟ์สดของปายมาพักหนึ่งแล้วเพราะปายไม่อยากหลุดพูดเรื่องนี้เพราะว่าโดนข้อหาเรื่องทำให้คนตื่นตระหนกเศรษฐกิจพังคือโดนมาแล้วโดนวอร์นิ่งมาเยอะแล้วของกรมอุตุแต่ว่าบางทีกรมอุตุก็ไม่ได้ทราบล่วงหน้าเพราะธรรมชาติความเป็นธรรมชาติเนี่ยบางทีก็คาดคะเนไม่ได้เปลี่ยนแปลงตลอดใช่เราก็เลยไม่อยากพูดแต่วันนั้นอะด้วยความที่โอเคมันมีคนจี้แหละแล้วก็ปากเสียด้วยต้องยอมรับคำนี้มีคนจี้ด้วยแล้วก็ปากเสียด้วยแล้ววันนั้นก็คือจุดธูปไปเต็มกำเลยแล้วก็ด้วยความที่พี่มดเขาก็ท้าเนาะก็ให้แม่นเถอะถ้าไม่แม่นเดี๋ยวก็อย่างเดี๋ยวถ้าแม่นเดี๋ยวเชิญมาอีกอะไรอย่างเงี้ยแต่คือจริงๆไปก็ไม่ได้ซีเรียสคำนั้นนะแต่ว่ามันต้องเตือนแล้วเพราะว่าภาพที่ไปเห็นน่ะคือมันมีแต่น้ำไปชอบพูดคำว่าน้ำสีชาเย็นเพราะว่ามันทั้งโคลนทั้งดินทั้งอะไรอย่างเงี้ยมันเต็มพื้นไปหมดแล้วไปเห็นรถลอยไปลอยมาก็นมนะแดงๆแล้วไปก็นึกถึงคำหนึ่งมันจะขึ้นมาในหัวไปตลอดก็คือคนที่มาดูดวงกับไปเนาะไปจะเรียกลูกค้าไปจะไม่เรียกลูกดวงพี่เขาบอกว่าดีนะที่พี่เชื่อหมอปลาพี่เอาเงินไปฝากธนาคารไม่งั้นเงินพี่หมดก็เลยตัดสินใจพูดคำนั้นไปเลยจบบางคนเขาก็จะเก็บนะเก็บฝังไว้บางทีเขาได้เงินแบบว่าพิเศษมาซ่อนเมียบ้างซ่อนแล้วก็ซ่อนรัฐบาลบ้างก็เก็บเอาไว้ใช่แล้วก็พัดไปหมดเลยถูกต้องแต่ใบจะบอกว่า
อันนี้ก็คือเคล็ดลับอีกเคล็ดลับหนึ่งเนาะ บ้านบายก็ขนลุยละบ้านบายอ่ะอยู่แถวเนี้ยมันท่วมชนิดที่แบบว่าแต่ก่อนเขาทำถนนสูงใช่ปะแล้วมันลงมาแบบนี้ถูกต้องค่ะต้องพายเรือแล้วทุกบ้านคือท่วมหมดทุกบ้านคือท่วมหมดยกเว้นบ้านไปทำไมอ่ะ บ้านไปนี่คือแบบปิ่มมาแบบกระเพื่อมแต่ไม่เข้าข้างในไม่ต้องถูบ้านไม่ต้องวิทย์น้ำจุดธูปบอกเจ้าที่ค่ะจริงเหรอจริงแล้วไม่ท่วมแล้วเข้าน้ำไม่เข้าได้ไงครับมันไม่เข้าอ่ะคือหนูจุดธูปก่อนที่จะบอกแม่กับป้าว่าเฮ้ยมันอยู่ไม่ได้แล้วจุดธูปถ้าเจ้าที่ค่ะฝากบ้านด้วยนะคะซ่อมไม่ไหวค่ะแล้วก็ตัดสินใจคือยกของทุกอย่างขึ้นชั้น2ก่อนแล้วก็เอารถไปจอดที่เขาจอดกันนะช่วงนั้นก็โทรถามเพื่อนบ้านใช่คือเซฟทุกอย่างแล้วก็อุดท่ออุดทุกสิ่งทุกอย่างแต่น้ำต้องกับเพื่อนเข้าเพื่อนบ้านบอกว่าบ้านพี่อ่ะก็คือคุณแม่ยังไม่ท่วมนะแต่บ้านผมอ่ะขึ้นมาครึ่งนึงแล้วพอกลับมาบ้านจริงๆก็คือมันไม่ท่วมถ้าเรามองในมุมของวิทยาศาสตร์ก็อาจจะเป็นอาจจะเป็นมุมสูงสุด location ที่มันทำให้น้ำมันผันกระแสไปแล้วก็วนไปอีกทางนึงพอดีไม่ใช่เลยของไปอยู่ข้างคลองเพราะน้ำมันมาจากคลองด้วยแล้วมันมาจากถนนด้วยซึ่งของไปอยู่ติดคลองการไหว้เจ้าที่เนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถช่วยในเรื่องของภัยพิบัติทางบ้านได้ตอนนั้นคือไหว้เจ้าที่ตอนนั้นไหว้เจ้าที่เรื่องน้ำไม่เข้า1อย่างครับอย่างที่2คือเรื่องคนป่วยเรื่องคนป่วยเจ้าที่ก็สอนได้เจ้าที่ก็คือบอกได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าที่ที่บ้านกับเจ้าที่ประเทศเนี่ยสำคัญมากๆใช่ไหมคะเจ้าที่ประเทศเนี่ยก็มีหลายแบบเนาะอย่างที่พี่เอรู้เนาะหลักเมืองแล้วก็พระสยามเทวทิราชคือเรามองที่เนาะที่ดิน1แปลงประเทศไทยเราก็มองเหมือนที่ดิน1แปลงแบ่งเป็นจังหวัดไหนที่คนไปไหว้ศาลหลักเมืองที่นั่นเยอะๆสังเกตจังหวัดนั้นอยู่ดีๆจะเจริญแบบพรึบขึ้นมาอย่างเช่นนครมีไอ้ไข่มีน้องไข่มีจตุคามก็คือทุกอย่างเนี่ยของที่อยู่ตรงนั้นขึ้นพรึบเลยแต่จังหวัดไหนที่ไม่ค่อยมีคนไหว้เกิดเหตุปุ๊บจะไม่มีอะไรกั้นอันนี้คือแง่คิดลองดู1อย่างกับอีกแบบนึงที่เรียกว่าเจ้าที่ประเทศก็คือพญานาคถือเป็นเจ้าที่ประเทศถูกต้องค่ะอย่างไรครับท่านเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองพื้นดินแถบเอเชียโดยเฉพาะตะวันออกเฉียงใต้ลาวพม่าเขมรก็จะเป็นพญานาคของการคุ้มครองนะถูกต้องค่ะหลายตระกูลท่านก็จะอยู่แถบนี้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีเหตุขึ้นมาเราไหว้พญานาคแบบดีๆเลยน้ำก็จะท่วมน้อยลงหมอปลายพิจารณายังไงว่าภาพแบบนี้เราเห็นแล้วเราต้องเงียบเราต้องสื่อสารการทำงานของใบเนี่ยใบใช้สติหนักมากๆเพราะว่า1มันจะต้องมีทั้งสมาธิในการที่จะต้องตอบให้ทันในรายการ1อย่างเนาะกับอีกอย่างนึงถูกต้องค่ะกับอีกอย่างนึงคือการกลั่นกรองคำพูดที่มันจะต้องพูดออกมาอันไหนควรอันไหนไม่ควรการกลั่นกรองตรงเนี้ยไปให้เป็นหน้าที่ของท่านละกันไปบอกท่านเลยบอกว่าอะไรที่อย่างพอเวลาไปจะเริ่มรายการหรือไปอะไรเงี้ยอะไรที่ไปจะต้องพูดสำคัญก็ให้หลุดพูดออกมาเป็นความรับผิดชอบของสื่อพลังงานของท่านนะของท่านไปโทษท่านไปแต่ว่าเราก็รับผิดชอบอยู่แล้วกับอะไรที่ถ้าเวลาที่ท่านไม่ให้พูดหนูจะใช้สติมากสังเกตว่าบางทีในบางรายการที่ไปตอบอะไปจะใช้สติแล้วไปจะเบี่ยงคำเยอะท่านอาจจะให้พูดแต่ไปไม่ยอมพูดเองเคยตอนสึนามิรอบแรกแล้วตอนนั้นไปเป็นเด็กเนาะฝันว่ามีน้ำเข้าแล้วก็ไม่น่าจะเป็นจริงได้ใช่ตอนนั้นหนูอยู่มออะไรสักอย่างนึงแล้วก็มีผู้ชายผมยาวหนวดยาวเลยนะเขาบอกขึ้นไปบนต้นไม้เขาก็ดึงมือขึ้นไปแล้วก็เกาะต้นไม้แล้วมันก็พัดปิวเสร็จแล้วก็ทุกอย่างมันหายวืบไปแล้วท่านก็บอกว่าถ้าไม่อยากให้ตรงนี้เกิดอ่ะไปที่นี่ไปทำแบบนี้แบบนี้ใครมันจะคิดว่ามันเกิดขึ้นจริงอ่ะเราก็ไปเรียนกลับมาอีกประมาณไม่ถึงเดือนมันมีข่าวเกิดขึ้นจริงเหมือนกับภาพที่เห็นเลยแล้วก็ที่เขาทำหนังทำอะไรที่คนเกาะบนนั้นอ่ะคือความรู้สึกของปายที่ปายฝันวันนั้นอ่ะปายผ่านมาจากตรงนั้นแล้วใช่ค่ะอารมณ์แบบมันจะหักไหมมันจะตายไหมแล้วเห็นคนตายแบบเหมือนเป็นปลาเลยอ่ะแล้วก็เลยพูดกับตัวเองว่าหลังจากเนี้ยถ้าได้เห็นได้รู้อะไรจะผิดจะถูกไม่รู้แหละแต่ขอให้มันได้ระวังไว้ก่อนเพราะมันยังไม่ได้กระทบกับใครล่าสุดที่หมอปลายสัมผัสว่าเราต้องระวังคือเรื่องอะไรครับเราไม่พูดถึงอนาคตข้างหน้าเราพูดถึงภายในเดือนนี้กับเดือนหน้าก่อนก็คือยังไงก็ต้องยกของขึ้นที่สูง
ว่ากรุงเทพเนี่ยยังไงไปพูดคำว่ามันไม่ท่วมเท่าปี54หรอกแต่อย่างน้อยๆอ่ะคำว่าท่วมอ่ะถนนมันสูงขึ้นแต่บ้านเรายังไม่ได้ซ่อมมันเตี้ยลงมันมีสิทธิ์ที่น้ำมันทำให้ความรู้สึกเรารู้สึกมันท่วมมากกว่าปี54ก็ได้คือทุกอย่างเนี่ยป้องกันไว้ดีที่สุดอีกคำหนึ่งที่น่าพูดทัวร์ลงแน่เลย เวลารัฐบาลพูดเขาจะไม่พูดว่าน้ำท่วมบ้านเขาจะพูดว่าน้ำท่วมถนนหรือไม่ท่วมถนนถนนสูงกว่าบ้านอ่ะถูกต้องเพราะฉะนั้นถนนมันไม่ท่วมอยู่แล้วรัฐบาลว่าไงครับ กรุงเทพหนองจอกนนทบุรีอยุธยาเนี่ยมาแน่นอนเตรียมตัวปทุมเนี่ยมาแน่นอนจังหวัดที่อยู่ติดกับชายฝั่งอยู่แล้วแม่น้ำทั้งหลายโดยเฉพาะแม่น้ำเจ้าพระยาณเวลานี้แล้วถามว่าแถบพัทยาแถบชลบุรีน้ำจะขึ้นไหมขึ้นแต่อีกเรื่องนึงที่ห่วงมากๆก็คือที่เราชอบไปเที่ยวก็คือไปพูดที่อื่นก็คือแดนประดิษฐ์เรารู้อยู่แล้วว่าคือญี่ปุ่นใช่วันนั้นไปพูดเนาะในรายการนั้นไปพูดเรื่องเกี่ยวกับญี่ปุ่นอีกรอบนึงซึ่งเมื่อวานเนี่ยมีเพื่อนโทรมาบอกว่าเขาเตือนภัยแล้วประกาศเตือนภัยเรื่องเกี่ยวกับสึนามิแล้วว่าจะหนักใช่ค่ะแล้วก็ถูกเป็นประเทศที่เจริญมากผู้คนมีอัจฉริยภาพนะฮะขยันมากแต่ว่าโหน่าสงสารมากไปเตือนญี่ปุ่นเลยไปเตือนมาหลายช่วงแล้วช่วงนั้นเตือนปุ๊บก็มีประกาศสึนามิก็มีสึนามิเล็กขึ้นมาแล้วก็ปีนี้เตือนหนักๆเลยนะคะสำหรับใครที่จะเดินทางไปญี่ปุ่นโดยเฉพาะในช่วงเดือนตุลาปีนี้นะฮะใช่ค่ะเดือนตุลาเนี้ยที่จะถึงเนี้ยเช็คอากาศให้ดีดาวน์โหลดแอปให้ดีแล้วดาวน์โหลดแอปที่เป็น Earthquake ของญี่ปุ่นนะเตือนภัยเลยเพื่อความปลอดภัยมันช่วยได้จริงๆแล้วก็พยายามอย่าไปทางใต้ของเขาแล้วมันจะได้ปลอดภัยกว่าคือเราอยากไปเที่ยวเราไม่อยากเป็นผู้ประสบภัยหมอปลายทำนายพวกไวรัสได้ไหมเชื้อโรคแบคทีเรียที่ไปทำนายมาตลอดฝีดาดลิงก็ทำนายแล้วก็โควิดก็พูดมาตั้งแต่แรกแล้วแต่ว่าอันนี้ที่ใหม่เลยนะพวกคำใหม่เลยถ้าประเทศจีนน้ำท่วมแบบรุนแรงโดยเฉพาะจีนแบบพวกเสฉวนอันฮุยอะไรแถบๆเนี้ยค่ะแถบเนี้ยนะน้ำท่วมแลนด์สไลด์มีข่าวหนักๆแล้วมีเหมือนกับตึกถล่มไม่รู้เขาจะประกาศเข้าไทยหรือเปล่าถ้าตัวนี้มีปุ๊บเนี่ยจะมีเชื้อโรคที่หลุดออกมาอีกรอบหนึ่งซึ่งเป็นพวกเดียวกับโควิดแต่ว่ามันจะคล้ายๆกับแมลงหวีแมลงวันหมายความว่ามันไปตามอากาศเราอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องหายใจเข้าแต่มันแค่เกาะผิวหนังเราแล้วเข้าเลยน่ากลัวมากเลยอันนี้น่ากลัวแต่สิ่งที่ประเทศไทยที่เราจะเจอในช่วงปลายปีนี้หนักๆคืออะไรที่ผสมกับพวก HIV ก็วนไปที่ฝีดาดลิงฝีดาดลิงอาจจะแค่คันๆมันฟังดูไกลตัวนะฝีดาดลิงแต่ว่าจริงๆแล้วมันไกลมากใช่มันคันๆแต่ถึงเวลาอาจจะไปตรวจแล้วเป็น HIV ที่เยอะกว่าปกติโดยเฉพาะการไปทำเล็บตัดผมมันผสมผสานกันก็คือทำให้ภูมิต้านทานเนี่ยมันลดลงใช่ค่ะเพราะบอกเลยประเทศไทยปีนี้ปลายปีมหกรรมแสงสีเสียงมาเต็มต่างชาติเข้ามาโอ้ยยิ่งกว่าพายมันนี่ทุกอย่างมันจะมีไหมสิ่งดีๆหลังจากที่เราเจอภัยพิบัติเจอแต่เรื่องที่ควรเตือนอ่ะค่ะจริงๆมันจะมีเกิดขึ้นไหมที่แบบพิเศษมากๆด้วยความรู้สึกปายเนาะปายน่าจะเป็นคนที่มองโลกในแง่ลบปายก็เลยรู้สึกว่าโอกาสกับสิ่งดีๆมันมาจากวิกฤตก่อนถ้าสมมติเราบ้านเราน้ำท่วมคนอื่นท่วมแต่เราไม่ท่วมหรือเราท่วมน้อยเฮ้ยโชคดีว่ะอันเนี้ยปายจะมองมุมแบบนี้แต่ทีนี้ถ้ามามองจากความเจ็บปวดก็จะไม่รู้สึกถึงความสุขใจอารมณ์นั้นเราได้เปลี่ยนบ้านใหม่แต่ทีนี้มันไม่มีเงินเราจะเริ่มต้นใหม่บางทีมันอาจจะเป็นช่วงเวลาของการที่เปลี่ยนอาชีพหรืออาจจะแบบได้ช่วงเวลาที่รัฐบาลเขาอาจจะคิดเขาเรียกว่าแคมเปญหรืออะไรสักอย่างนึงเพื่อสำหรับคนที่ได้ซ่อมบ้านการตัดสินใจบางอย่างแล้วมันบังเอิญมันให้กู้ให้อะไรแบบนี้ตรงกับชีวิตของเขาพอดีใช่ค่ะซึ่งโอกาสของโอกาสที่ดีของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันบางคนอยากซ่อมบ้านมานานแล้วถ้าน้ำไม่ท่วมรัฐบาลไม่ให้ก็ไม่ได้ซ่อมถามว่าสิ่งดีๆเนี่ยปายมองว่าโอกาสในช่วงปีใหม่ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาถึงมกราเป็นโอกาสที่คนไทยต้องทำมาหากินหนักๆแล้วต้องฝึกภาษาหนักๆบางทีมัวแต่ Google Translate เนี่ยมันไม่ทันอีกเจ้าหนึ่งเขาเรียกลูกค้าไปเรียบร้อยแล้วมันต้องสื่อสารกันแล้วมันก็ต้องเร็วต้องเข้าใจค่ะภาษาจีนภาษาอังกฤษภาษารัสเซีย3ภาษานี้ถ้าได้
ไม่มีคำว่าจด ใกล้จะเข้าปีใหม่แล้วครับ ค่ะ ไตรมาสแทบจะสุดท้ายแล้ว จ้ะ ปีหน้าจะเป็นวาระแห่งเทพองค์ไหน คืองูใหญ่กับงูเล็กจริง ๆ ก็ไม่ได้แตกต่างกัน ในความรู้สึกของบายนะ เพราะว่ายังไงพญาวาสุกรีก็ยังแปลงได้ทั้งงูใหญ่ทั้งงูเล็ก ยังอยู่ที่คอพระศิวะอยู่ดี แล้วก็ปีนี้คือปีมะโรงปีหน้าคือปีมะเสงปีมะเสงให้ทุกคนเข้าใจแบบนี้ก่อนถ้ำคือพญานาคแต่หน้าถ้ำเนี่ยที่เป็นกาดข้างหน้าเนี่ยคืองูใช่ป่ะคะงูเนี่ยยุคหน้าใช่เราจะถึงตรงนี้คำว่างูเนี่ยสิ่งที่ท่านอยากให้ระวังเยอะๆมีเรื่องของการถูกหักหลังการที่พ่นพิษใส่การคนโกหกลิ้นสองแฉกการเปลี่ยนสีลิ้นสองแฉกนะถูกต้องอ่ะการเปลี่ยนสีเหมือนพวกจิ้งจกจิ้งก่าพวกนี้ตายยากเพราะฉะนั้นเราจะเจออยู่ในยุคที่เขาเรียกว่ากาลียุคแบบเข้ายุคที่2เข้ายุคที่3และที่ใกล้กับโลกแตกการบูชาเทพเนี่ยก็จะวนกลับมาในยุคของการที่ต้องบูชาเทพเพื่อป้องกันการทำลายล้างก็คือพระศิวะทุกคนรู้ว่าท่านทำลายล้างแต่จริงๆท่านก็คือผู้สร้างมาก่อนเราต้องกลับไปวนตรงนั้นแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับน้ำมาเยอะก็ต้องวนมาที่มหาเทพก็คือพระนารายณ์หรือพระวิษณุอยู่ดีตอนนี้เราเจอภัยพิบัติจากเทพเพราะว่าเราไปไหว้แต่ลูกน้องท่านเราไม่ได้ไหว้ตัวท่านอันนี้คือสิ่งที่ใบอยากให้คนกลับเข้ามาองค์ปฐมเขาเรียกว่าบรมครูใช่ค่ะองค์ใบจะเรียกว่าองค์ต้นกำเนิดองค์ปฐมนี่แหละแล้วก็จะมีอีกองค์นึงที่สามารถช่วยหลายๆคนในเรื่องของการขายที่การทำอสังหาได้ก็คือพระกฤษณะใช่ค่ะ3องค์นี้นะปีหน้าหลักๆส่วนใครโดนของเยอะๆก็ต้องวนมาที่พระแม่กาลีกับพระศิวะอีกเหมือนเดิมคนเราเนี่ยมันชอบตีทางอ้อมเนาะไม่สู้กันตรงๆใช่ค่ะของดำจะหนักกว่าเดิมนะถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่าเราโดนของเนี่ยค่ะเราควรจะทำยังไงมีวิธีแก้หลายแบบเอาแก้ง่ายๆแก้เองทำเองก็ได้ง่ายจังเลยทำเองก็ได้ง่ายจังแต่บทสวดไม่ง่ายเลยก็คือบทอาการวัตสูตรค่ะอาการวัตสูตรใช่ค่ะบทนี้เป็นบทแก้ของยาวมากแต่คุ้มมากยิ่งสวดเยอะยิ่งเปิดเยอะของที่เราโดนในตัวเนี่ยจะหลุดออกไปแล้วก็อีกคาถาหนึ่งก็คือคาถาพาหุงเนี่ยต้องสวดอยู่แล้วเพราะว่าเป็นคาถาป้องกันใช่ค่ะอีกบทหนึ่งก็คือบทท่านยมเนี่ยต้องสวดให้เยอะที่สุดเพราะว่าท่านยมเนี่ยจะเอาผีที่อยู่ในตัวออกนอกตัวมันมีเรื่องหนึ่งที่มันทำให้เกิดเรื่องนี้อันนี้ทัวร์ลงเหมือนกันนะมันมีคาถาบทหนึ่งที่ดาราชอบที่สุดคาถามหานั่นแหละมหาเสน่ห์อย่างนี้เหรอไม่ใช่มหาคิงโอเคไปแปลเอาเองนะคาถามหาคิงคาถาบทเนี้ยคือบทที่ทำให้มีเสน่ห์ไม่พระสอนด้วยอ๋อเหรอฮะจริงๆไม่ได้มีปัญหาอะไรนะไม่ได้มีปัญหาอะไรกับตรงนี้นะแต่ว่า 70-80% ที่เข้ามาหาปลายเนี่ยข้อ1หูแว่วแล้วก็เริ่มผีเข้ามันเป็นความเชื่อที่ผิดมากๆกันที่เขาบอกต่อกันว่าสวดเพื่ออะไรมันผิดแบบ 100% ผิด 1,000%เคยได้ยินคำว่าทำบุญแทบตายแล้วบุญไม่ขึ้นไหมเคยเพราะบทนี้แหละเป็นคาถาจริงๆเป็นคาถาใหม่ด้วยครับเป็นคาถาใหม่ที่เขาพยายามไปหามาแล้วว่าจริงๆคนนั้นสวดจริงไหมไม่ได้สวดนะมาจากไหนไม่รู้ไปพิจารณากันก่อนที่จะว่าเนาะบทมหาคิงอันเนี้ยนะคิงของใบใช้คือ KING นะคะบทเนี้ยมันเป็นบทที่เขาบอกกันว่าสวดแล้วเป็นการที่จะปลดปล่อยดวงวิญญาณเปลี่ยนภพภูมิของดวงวิญญาณไปอธิบายให้ฟังเลยว่าเราเกิดมาเรายังอัพเลเวลของธุรกิจของเรายังยากเลยอัพดวงจิตของเรายังไม่ได้เลยเงินยังอัพเงินในกระเป๋าไม่ได้เลยอยู่ดีๆเราจะไปอัพเปลี่ยนจักรวาลคู่ขนานถูกต้องจะไปเปลี่ยนที่ดวงวิญญาณเขาอยู่ให้ไปที่ได้ยังไงเขาทนทุกข์อยู่เราก็ไม่เป็นไรได้ตม.ผ่านไปสุขสบายเลยเขายังไม่ได้ใช้กรรมแล้วเขาจะมีท่านยมไว้ทำไมมีนรกทำไมท่านยมถึงไม่ให้พระแม่กวนอิมลงไปทำโปรดสัตว์ที่นรกเพราะว่าไปเปลี่ยนกฎระเบียบแล้วเราเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาท่านยมจะยอมให้ไปเปลี่ยนหรอมันไม่มีทางอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยหมายความสั้นๆเลยการสวดบทนี้คือการเรียกดวงวิญญาณทั้งหมดที่อยู่ใกล้เคียงแล้วได้ยินเข้ามาแล้วมาต่อแถวรอเรียกมาเฉยๆแล้วทำอะไรบทสวดอื่นก็ไม่สวดบุญก็ไม่ให้ทำอะไรก็ไม่ให้แล้วเรียกมาทำไง
ผลลัพธ์ก็คือหูแว่วเพราะเขาต้องการบอกแล้วว่าฉันมาแล้วนะเธอไม่ทำบุญล่ะเกิดอุบัติเห แต่ ตุ บางคนก็เข้าใจผิดว่ามีสัมผัสพิเศษ ก็นั่นแหละสัมผัสพิเศษเพราะว่าผีเขามาบอกแล้วว่าคุณต้องทำบุญให้ฉันเพราะว่าฉันมากันเยอะแล้ว เรียกมาหาฉัน ถูกต้องนี่แหละค่ะถ้าคุณอยากมีชีวิตดี คุณอยากไปให้ซีซัวมีคนที่มาแล้วหน้าเหี่ยวตัวเหี่ยวเลยนะคือที่เขาเรียกว่าหน้าหมองมากๆค่ะแต่เขาไม่ได้โดนของนะคะเขาไม่สวดมนต์บทอะไรเลยเขาสวดแต่บทเมตตาใหญ่จะให้อย่างเดียวแต่ไม่มีให้อย่างเดียวแต่ไม่มีให้แสดงว่าต้องปฏิบัติให้ตัวเองมีภูมิก่อนใช่ค่ะสมุดบทสวดมนต์เล่มเหลืองนั่นแหละอันนั้นคือบทของพระพุทธเจ้าที่ให้ได้มากที่สุดในทัศนะของหมอปลายบทไหนเซฟที่สุดในการเสริมมงคลยอดพระกันธรรมจักรโอ้เยอะมากเลยกรณียเมตสูตรพาหุงมหาการุณิโกพวกนี้คือจริงๆอ่ะในบทที่เป็นบทสวดมนต์เล่มสีเหลืองอ่ะสวดได้ทั้งหมดออกไปแล้วเล่าเรื่องราวที่มันแบบว่าจริงๆมันก็เป็นแนวลึกนะแต่ก็เหมือนกับว่าถ้าเชื่อและสบายใจลองดูเราไม่ได้ชี้ว่าอันนี้ผิดอันนี้ถูกแต่ทุกอย่างถูกพิสูจน์ด้วยประสบการณ์จริงๆใช่ค่ะของคนคนนี้นะฮะใช่ค่ะซึ่งผมว่ามันค่อนข้างที่จะพิเศษเพราะมันพิสูจน์ด้วยชีวิตเขาความเชื่อของเขาเนี่ยเกิดขึ้นได้ยากมากเลยนะและนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากความเชื่อของหมอปลายใช่ค่ะอันนี้เกิดขึ้นมันคือยาสีฟันน้าวาจามันเกิดขึ้นก่อนที่วาจะไปบวชเพราะว่าลงนะให้คนไม่ไหวแล้วก็เลยปรึกษาอ้างท่านยมอีกแล้วก็เลยปรึกษาท่านบอกว่าแล้วเราเป็นภิกษุณีตอนนั้นจะมานั่งลงนะให้มันไม่ถูกต้องท่านก็บอกว่าทำยาสีฟันง่ายดีใครที่ปากเสียใครที่ปากเสียปากไม่ดีรู้สึกว่าคุยกับคนแล้วแบบคนไม่เงี้ยทำพิธีให้ดีปลุกเสกให้ดีอันนี้ช่วยคนได้ให้ปากเป็นมงคลนะวาจาง่ายๆเลยก็คือเวลาคุณใช้แบบวิทยาศาสตร์คุณคิดว่าเนี้ยมันคือของที่ต้องมนของที่มีการปลุกเสกแล้วคุณจะไม่อยากพูดสิ่งไม่ดีนั้นออกมาอารมณ์เหมือนประมาณลงสาลิกาที่ลิ้นแต่อันนี้คือทางช่องปากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเกสรดอกบัวทั้งพระแม่ลักษมีทั้งพระโพธิสัตว์ทั้งพระพุทธเจ้าทุกอย่างที่เกี่ยวกับการบูชาสิ่งที่เรามองไม่เห็นถ้าเป็นส่วนวัตถุมงคลก็มีมวลสารมวลสารที่ปลอดภัยใช่ค่ะนะครับและเป็นผลดีต่อสุขภาพของเราแล้วก็ถูกต้องเสริมเข้าไปอีกใช่ค่ะค่ะถ้าใครสนใจเนาะใครสนใจอยากเอาไปลองใช้อยากลองปรับเปลี่ยนคำพูดของตัวเองดูนะคะใครที่ทำงานเกี่ยวกับคำพูดเป็นอาจารย์เป็นเซลล์นะต้องทำอะไรที่ต้องพูดเยอะๆแล้วรู้สึกว่าพักหลังเนี่ยคนไม่ค่อยฟังเราแล้วเข้าใจ 100% นะคะลองเอาไปใช้ดูที่ LINE นะคะแอดไซน์ค่ะ PLAI 888นะคะหรือว่าแอดไซน์ PLAI 999ค่ะครับในโอกาสที่ตอนนี้กำเนิดร่างใหม่เทพใหม่นะเทพหลายเคสมากค่ะก็เป็นกระแสนะกระแสก็สร้างความบันเทิงแต่บางทีก็ทำให้ดูน่าสงสารนะแล้วก็มันก็เป็นการรวมเอารถทัวร์ซึ่งทัวร์แต่ละคนก็ใจร้ายพูดตรงเหลือเกินนะเราก็มีสองสายอ่ะพอฝั่งนี้เกลียดฝั่งนี้บูลลี่ฝั่งนี้ก็จะคิดต่างตีกันตลอดมันไม่มีความสงบเกิดขึ้นเลยใช่นี่แหละคือสิ่งที่ใบแอนตี้มาตั้งแต่ที่ใบไม่ยอมรับเทพเพราะใบคิดว่ามันจะกลายเป็นสิ่งที่ทำให้มันเกิดคอนฟลิกต์ขนาดนี้แล้วเทพจริงไหมที่ทำให้เกิดความเชื่อที่เป็นลบตอนนี้คนเป็นโรคก็เยอะโรคทางจิตเวชใช่ค่ะมันจะมีโรคนึงที่เรียกว่าสคิโซฟรีเนียซึ่งโรคนี้มันคือเหมือนเราคุยกับเทพได้เราติดต่อกับใครได้แล้วเรามั่นใจว่าเขามีจริงเราจะได้ยินเสียงมีคำสั่งคุยกับโอบามาอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากเลยสมมติพญานาคสั่งให้ต้องทำแบบนี้แล้วก็เป็นความทุกข์แบบร้องไห้เป็นหน้าที่แล้วมันจะกลายเป็นเรื่องอินพออินปุ๊บจะกลายเป็นร่างทรงกับอีกแบบนึงก็คือคนที่เขาเป็นร่างทรงจริงๆอ่ะไปก็จะพูดตรงๆว่าเขาจะไม่เปิดตัวเขาจะไม่ทำให้ตัวเขาดูแย่ถ้าคนเขามีสติกับอีกแบบนึงสิ่งที่เขารู้แล้วดีที่สุดเลยคือเทพคือเทพเราไม่ควรดึงเทพลงมาต่ำและเราไม่ควรเอาตัวเองไปเป็นเทพไปประทับใช่ตรงไหนของจริงของปลอมดูแค่ว่าท่านเขาดึงเทพลงมาต่ำหรือเปล่าให้ตัดสินแค่นั้นแล้วก็ใช้วิจารณญาณแต่ละคนแค่นั้นเองขอบคุณหมอปลายมากๆนะครับแล้วเดี๋ยวอันนี้ผมขอเมาเลยได้ไหมได้ค่ะยินดีค่ะจะเอาเพิ่มทั้งลังเลยไหมคะใจเย็นเดี๋ยวผ้าพันคอตามรอยนคราชยันมหาเทวนาคาที่พุทธคุณช่วยหนุนดวงชะตาส่งเสริมญาณบารมีท่านที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ LINE แอดตามรอยนคราชเท่านั้น